สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dear Week Channel นะครับตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Forza Horizon 5นะครับคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการถอดป้ายทะเบียนออกแล้วก็ใส่ป้ายทะเบียนไทยเข้าไปนะครับผมก่อนอื่นนะให้เราเข้าไปในบ้านก่อนนะครับเข้าไปในบ้านก่อนเนาะแล้วเราก็เลือกรถคันที่เราต้องการจะเปลี่ยนนะครับเข้าไปในบ้านเลยหลังจากที่เราเข้ามาในบ้านแล้วนะครับก็รอมันโหลดสักครู่นึงนะครับปุ๊บมันจะเข้ามาหน้านี้นะครับหน้ากระดาษนะครับกระดาษตัวนี้เนาะก็ให้สังเกตนะครับตรงเนมเลยนะครับถ้าอยากเปลี่ยนรถก็ให้กดเข้าไปในไมค์คาร์นะครับก็สามารถเปลี่ยนรถได้เลยก็เลยรถที่เราต้องการออกมาจะใส่ป้ายทะเบียนได้เลยนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าพื้นที่ด้านหลังตรงป้ายทะเบียนมันว่างขนาดไหนเนาะทีนี้ให้มาที่นี่ครับไลเซนส์เพลทครับตัวป้ายทะเบียนของเราที่เราติดอยู่ปัจจุบันเนี่ยตัวนี้นะครับนี่ตอนนี้เราติดอยู่นะเราติดอยู่ปัจจุบันเป็นอันนี้นะครับเราก็กดรีมูฟเลยครับตัวนี้เลยครับตัว X หรือว่ากดตัว X นะครับกดเนี่ยกดรีมูฟด้านล่างเลยปึ๊บนะครับมันก็จะหายไปเนาะแล้วก็กด accept ตรงนี้นะครับแล้วก็กดเรียบร้อยครับทีนี้ถ้าอยากเอากลับมาทำยังไงนะครับก็เข้าไปที่เดิมครับ license plate นะครับเนี่ยมันหายไปเนาะเราก็กด attach นะครับตัวนี้นะครับมันก็จะกลับมานั่นเองนะครับโอเคก็รีมูฟออกไปเนาะแล้วก็กด accept นะครับการถอดออกเป็นขั้นตอนแรกนะครับขั้นตอนถัดมาให้ไปที่นี่ครับ design and paint ครับเข้าไปเลยนะครับปึ๊บแล้วก็ apply new vinyl นะครับเข้าไปเลยครับหลังจากเข้ามาแล้วเนาะก็ให้เราหันหลังไปที่ตัวท้ายรถเลยนะครับด้านบนนี้นะมาที่ท้ายรถนะครับปึ๊บแล้วเราก็กดบวกเข้าไปครับกด enter เข้าไปเนาะแล้วก็ apply นะครับอันแรกแล้วก็กดมาที่ search ตัวนี้นะครับทีนี้การที่ใครไม่มี search นะครับให้ไปทำอายุตัวเองเนี่ยไม่ใช่เลเวลเนาะทำให้อายุตัวเองเนี่ยมากกว่า20นะครับหรือว่ามากกว่าปี1997-1998ขึ้นไปนะครับก็คือถ้าเลย1998-1999ไปเนี่ยปี2000ไปเนี่ยมันจะนับว่าเรายังเป็นเด็กอยู่นะครับเราก็ต้องทำให้มันต่ำกว่านั้นเนาะต่ำกว่า9798ลงไปนะครับโอเคกด search ไปเลยนะครับแล้วก็ไปที่3000นะครับของไทยเนาะทำคล้ายๆภาค4เลยนะครับคล้ายๆกันเลยก็มาที่นี่ครับ description นะครับกด enter เข้าไปตรงนี้นะครับแล้วก็พิมพ์ว่าไทยเพลทเนาะโอเคไทยเพลทนะครับตัวนี้ไทยเพลทนะครับแล้วกด search เลยครับปึ๊บมันก็จะขึ้นมาแล้วครับเป็นป้ายทะเบียนของคนไทยที่เขาทำไว้เนาะหรือใครไม่อยากได้นะครับไทยเพลทก็สามารถเปลี่ยนคำค้นหาได้นะครับกดที่เดิมนะครับแล้วก็เลือกเป็นไทยเฉยๆก็ได้นะครับมันก็จะมีลายมากกว่าป้ายทะเบียนไทยนั่นเองเนาะนี่เห็นไหมนี่มีไมค์ครับมี 4R34 นะครับแบบนี้เลยสามารถโหลดมาได้เลยนะครับเนี่ยโหลดมาใส่ได้เลยนะครับเลขไทยต่างๆนะครับมีคนทำไว้เนาะอ่ะงั้นผมใส่เป็นเลข88นี้แล้วกันนะครับกดเข้าไปเลยครับโอเคนะครับปึ๊บมันก็จะมาแล้วใช่ไหมครับทีนี้ให้มาเรามากดตรงนี้ครับตรงสเกลนะครับแล้วก็กด S หรือว่าปุ่มถอยหลังนะครับกดให้มันเล็กลงนะนี่นะครับกดให้มันเล็กลงเนี่ยเราสามารถกดตรงลูกศรก็ได้นะครับกดให้มันเล็กลงก็ได้เนาะแล้วก็ตรงนี้เป็น move นะครับ move คือการขยับนะครับก็พยายามขยับให้มันตรงนะครับขยับให้มันตรงกับตัวนี้เนาะอ่ะกด enter เข้าไปเลยนะครับทีนึงนะครับนี่ใช้ประมาณขนาดที่2หรือว่าแล้วแต่ขนาดที่ป้ายทะเบียนเขาทำมานะครับก็ลองจัดดูเนาะกด enter เข้าไปเลยครับสามารถกด ESC มาได้เลยนะครับถ้าไม่ต้องการกดเซฟนั้นกด ESC มาแล้วก็เซฟทูเคอร์เรนต์คาร์ไปเลยนะครับมันก็จะเซฟไปอัตโนมัตินะครับ ESC เนาะรอมันโหลดสักครู่หนึ่งนะครับทีนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นอันเสร็จสิ้นสำหรับการใส่ป้ายทะเบียนไทยนะครับเดี๋ยวไปดูนอกบ้านกันผลงานเนาะ888นะครับโอเคถ้าชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็จะทำคลิปต่อๆไปนะครับส่วนคลิปทำเควสเดี๋ยวจะลงให้เร็วๆนี้นะครับผมสวัสดีครับ